วัสดีครับมาถึง EP ที่ 94 นี้แล้วนะครับ EP ที่ 94 นี้เรามาทำภาพเหมือนปุยนุ่นบุยบุยสำลีกันอย่างนี้กันดีกว่าครับผมว่าแล้วเราก็มาเริ่มกันเลยครับเริ่มแรกนะครับผมเรามาที่เครื่องมือ Star Tool นี้นะครับเราจะทำการสร้างรูปดาว8แฉกกันนะครับเราก็คลิกสร้างดาว8แฉกขึ้นมา1รูปนะครับผมบางครั้งอาจจะเปลี่ยนเป็นสีขาวก่อนแล้วกันครับเพื่อจะได้มองเห็นได้ง่ายๆนะครับจากนั้นก็ทำการเลือกสักขนาดไม่ต้องใหญ่มากครับจากนั้นก็ใช้เครื่องมือสร้างวงกลมขึ้นมานะครับผมมาที่เครื่องมือ Ellipse Tool นี้นะครับสร้างวงกลมขึ้นมาสัก50 คูณ 50นะครับผมเป็นวงกลมสีขาวนะครับแล้วก็เราจะใช้สีเป็นเกรเดียลอย่างนี้นะครับ45ดีกว่านะครับลองดูเอียงๆก่อนทำการกดปุ่ม Alternate ค้างไว้นะครับแล้วเลื่อนไปทางขวามืออย่างนี้นะครับเพื่อทำการก๊อปขึ้นมาอีกรูปหนึ่งจากนั้นก็เลือกทั้ง2รูปพร้อมกันนะครับมาที่เครื่องมือแถบเครื่องมือ Object นะครับมาที่ Blend นะครับผม Make ครับเขาก็จะทำการ Copy รูปขึ้นมานะครับเลือกที่ Blend แล้วก็รูปดาว8แฉกนี้พร้อมๆกันนะครับมาที่ Object นะครับผมมาที่ Blend นะครับผมมาที่ Repeat Spline นี้ครับเขาก็จะวางไว้บนในรูปดาว8เหลี่ยมนี้นะครับผมจากนั้นก็ทำการเพิ่มนะครับผมมาตรงนี้ครับ Blend Tool แล้วก็กดปุ่ม Double Click นะครับผมเลือกเป็น Specify Step นี้นะครับลองเปลี่ยนเป็นสัก100นะครับดูว่าเขาสมูทดีหรือยังหรือว่าสัก200ก็ได้ครับรู้สึกว่าจะสมูทดีกว่าเดิมแล้วนะครับผมกดปุ่มโอเคครับผมจากนั้นเรามาที่นี่ครับ Effect นะครับผมเลือก Distort and Transform เลือกนี้ครับ Roughen นะครับผมเพิ่มไปสักที่ประมาณ50นะครับแล้วตรงดีเทลนี้อยู่ที่ประมาณ100นะครับเป็นสมูทนะครับให้เขาสมูทหน่อยลองพรีวิวดูนะครับรู้สึกว่าจะโอเคแล้วนะครับผมโอเคก่อนตรงนี้มันจะมืดมัวไปหน่อยนะครับเราควรจะเปลี่ยนเป็นสีขาวเพื่อเพิ่มขึ้นนะครับผมลองเลื่อนแถบมาเป็นสีขาวนะครับตรงนี้ก็เช่นกันนะครับเพิ่มสีขาวหน่อยเพราะสำลีเรารู้สึกว่าจะดำไปหน่อยนะครับสลับด้านเป็น-45ดูครับไม่ดีครับเริ่มขาวแล้วนะครับลองมาเพิ่ม
ความละเอียดให้เขาสมูทมากกว่านี้ก็มาเพิ่มที่ Blend Tool เนี่ยครับเพิ่มเป็นสัก300ครับผมกดปุ่มโอเคครับรู้สึกว่าจะสมูทกว่าเดิมแล้วนะครับผมยังไงบ้างครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับผมครับตอนนี้เราก็ได้สำลีของเรามาแล้วนะครับถ้าเกิดเราอยากให้เขาดูฟูนุ่มมากกว่าเดิมเนี่ยเราก็เพิ่มเอ่อความถี่ของอันนี้ไปนะครับของเบรนไปนะครับเขาก็จะสมูทมากกว่าเดิมนะครับผมเป็นไงบ้างครับสำหรับ EP นี้ไม่ยากเลยใช่ไหมครับลองเอาไปทำกันดูนะครับผมถ้าเกิดชอบยังไงเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไรฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ